สิคะหิมะเยอะมากเลย หลังจากที่ตกเมื่อกี้ที่ขับรถไปซื้อกับข้าวกลับมาบรรยากาศในหมู่บ้านหิมะเขาเอารถหิมะเข้ามาตรงนี้ค่ะเอามากองที่หน้าบ้านเลยบรรยากาศหน้าหิมะเล่นชีตรงนี้ก็ได้นะคะในหมู่บ้านเนี้ยค่ะสภาพบ้านให้ดูตรงนี้เป็นบ้านมุมบ้านตัวเองแอบส่องส่องดูนี่ค่ะมุมดอกไม้หน้าบ้านหิมะทั่วไปเลยจะท่วมบ้านแล้ว